พ่อขี่ซาเล้งเก็บของเก่าผ่านหน้าโรงเรียนลูกทุกเช้ามา12 ปี แต่วันที่ครูถามว่าพ่อทำอาชีพอะไรลูกสาวบอกว่าพ่อไม่ว่างค่ะลุงเปี๊ยกขี่ซาเล้งเก็บของเก่าตามซอยแถวบางกะปิมา10 กว่าปีตื่นตี 4ออกจากบ้านขี่ไปตามซอยขวดลังกระดาษพลาสติกอะไรที่คนทิ้งลุงเปี๊ยกเก็บหมดแต่งงานมา10 ปีเมียชื่อหนิงลูกสาวชื่อมิ้นตอนนั้นอายุ5 ขวบจนวันหนึ่งหนิงกลับมาบอกสั้นๆว่าเปี๊ยกฉันไปนะอย่าตามมาเก็บเสื้อผ้าแล้วเดินออกประตูไปที่หลังรู้ว่าไปอยู่กับหัวหน้าแผนกที่โรงงานมีรถกระบะมีบ้านหลังใหญ่กว่าญาติฝั่งหนิงรู้หมดแต่ไม่มีใครบอกแต่สิ่งที่เจ็บกว่าเมียทิ้งคือประโยคที่น้องชายลุงเปี๊ยกเองพูดให้คนอื่นฟังก็พี่เขาเก็บของเก่าผู้หญิงเขาก็ต้องเลือกคนที่มีอนาคตกว่าสิลุงเปี๊ยกเลี้ยงมิ้นคนเดียวตื่นตี 4ขี่ซาเล้งออกเก็บของกลับมา6 โมงครึ่งปลุกลูกทำข้าวไข่เจียวใส่กล่องให้ไปโรงเรียนแล้วออกไปเก็บต่อจนบ่ายวันดีได้200-300วันฝนตกเหลือไม่ถึง100กลางเดือนนั่งนับเหรียญในกล่องดินสอเก่าจ่ายค่าเทอมลูกไปรอบหนึ่งเหลือกินเองแค่ข้าวเปล่ากับน้ำปลามินโตขึ้นเริ่มรู้ความเช้าวันหนึ่งพ่อจะไปส่งที่โรงเรียนมิ้นยืนมองซาเล้งที่จอดหน้าบ้านถุงกระสอบใบใหญ่ผูกอยู่ข้างรถแล้วพูดเบาๆพ่อจอดหน้าซอยก็ได้นะไม่ต้องเข้าไปในโรงเรียนลุงเปี๊ยกไม่ตอบจอดหน้าซอยเหมือนที่ลูกขอมองลูกเดินเข้าไปจนลับตาแล้วขี่ซาเล้งวนกลับไปเก็บของต่อโรงเรียนจัดงานให้ผู้ปกครองมาพูดเรื่องอาชีพมิ้นบอกครูว่าพ่อไม่ว่างค่ะไปทำงานต่างจังหวัดทั้งที่เช้าวันนั้นลุงเปี๊ยกขี่ซาเล้งผ่านหน้าโรงเรียนพอดีแม่เพื่อนคนหนึ่งเห็นพูดขึ้นมาต่อหน้าอ๋อพ่อมิ้นเหรอคะคนที่ขี่ซาเล้งเก็บของเก่าแถวซอยบ้านเราใช่ไหมมิ้นก้มหน้าลงไม่ตอบไม่ร้องแค่เงียบแต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ต่างจากเรื่องอื่นคือหนิงกลับมาหามิ้นตอนอายุ 12ไม่ได้มาง้อลุงเปี๊ยกแต่มาชวนลูกมิ้นมาอยู่กับแม่ไหมบ้านแม่มีห้องให้มิ้นคืนนั้นมิ้นนอนไม่หลับตี 2ลุกขึ้นมากินน้ำเห็นลุงเปี๊ยกนั่งคัดแยกขวดพลาสติกอยู่หน้าบ้านเงียบๆคนเดียวแสงไฟนีออนดวงเดียวถุงกระสอบวางกองรอบตัวลุงเปี๊ยกไม่รู้ว่าลูกมองอยู่มิ้นยืนมองนานแล้วกลับเข้าไปนอนเช้าวันต่อมาบอกหนิงว่าหนูอยู่กับพ่อค่ะลุงเปี๊ยกไม่เคยรู้เรื่องนี้ม.ปลายมิ้นบอกพ่อว่าอยากเป็นพยาบาลค่าเรียนหลายหมื่นลุงเปี๊ยกเงียบไปนานแล้วพยักหน้าพ่อหาให้ตั้งแต่วันนั้นลุงเปี๊ยกออกเก็บของตั้งแต่ตี 3กลับบ้านมืดทุกวันซาเล้งบรรทุกของจนล้อคลืดเดินช้าลงทุกปีแต่ไม่เคยบ่นให้ใครฟังสักคำลุงสมานร้านรับซื้อของเก่าเห็นลุงเปี๊ยกมาขายทุกเย็นจนค่ำบางวันช่างให้เกินจริงนิดหน่อยไม่เคยพูดให้รู้แต่ลุงเปี๊ยกรู้เพราะตัวเลขไม่มีทางได้เท่านั้นจากของที่เก็บมาแต่สิ่งที่ลุงเปี๊ยกไม่รู้คือมิ้นเห็นทุกอย่างเห็นพ่อกลับดึกขึ้นทุกวันเห็นถุงกระสอบที่พ่อแบกหนักขึ้นเรื่อยๆเห็นพ่อนั่งพักหน้าบ้านนานกว่าจะลุกเข้าห้องแต่ไม่เคยพูดอะไรเพราะรู้ว่าถ้าพูดพ่อจะบอกว่าไม่เป็นไรมิ้นเรียนจบสอบขึ้นทะเบียนพยาบาลผ่านโทรมาบอกพ่อเสียงสั่นพ่อหนูสอบผ่านแล้วลุงเปี๊ยกกำลังนั่งคัดแยกขวดอยู่หน้าบ้านมือหยุดคัดนั่งเงียบกัดริมฝีปากน้ำตาค่อยๆซึมออกมามิ้นทำงานโรงพยาบาลสิ่งแรกที่ทำตอนได้เงินเดือนแรกไม่ใช่ซื้อของให้ตัวเองแต่พาพ่อไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลที่ตัวเองทำงานลุงเปี๊ยกนั่งอยู่ในห้องรอมองลูกสาวในชุดพยาบาลเดินไปเดินมาดูแลคนไข้ยิ้มเงียบแล้ววันที่ลุงเปี๊ยกไม่คาดคิดก็มาถึงบ่ายวันหนึ่งลุงเปี๊ยกขี่ซาเล้งมาเก็บลังกระดาษกับขวดพลาสติกที่หลังตึกโรงพยาบาลไม่รู้ว่าลูกสาวทำงานอยู่ในตึกนี้ก้มๆเงยคัดแยกของอยู่ข้างถังขยะรีไซเคิลถุงกระสอบวางกองรอบซาเล้งพยาบาลรุ่นพี่เดินผ่านมาเห็นจำได้ว่าหน้าเหมือนคนในรูปที่มิ้นเก็บไว้ในล็อกเกอร์พยาบาลรุ่นพี่เดินมาถามมิ้นตรงๆว่าลุงที่ขี่ซาเล้งเก็บของเก่าอยู่หลังตึกคือพ่อใช่ไหมมิ้นเงียบไปแป๊บหนึ่ง
ใช่ค่ะพ่อหนูเก็บของเก่าขายขี่ซาเล้งส่งหนูเรียนจนจบและหนูภูมิใจทุกวันที่มีพ่อคนนี้น้องชายที่เคยพูดว่าเก็บของเก่าผู้หญิงก็ต้องหาคนดีกว่าธุรกิจพังกลับมาอยู่ซอยเดิมวันหนึ่งเปิดประตูห้องเห็นถุงข้าวสารกับข้าวห่อไว้วางอยู่หน้าประตูไม่มีชื่อคนส่งแต่รู้ว่าเป็นฝีมือใครเพราะถุงข้าวสารมัดด้วยเชือกฟางแบบเดียวกับที่ลุงเปียกมัดถุงกระสอบทุกวันส่วนหนิงมาหาที่โรงพยาบาลวันหนึ่งไม่สบายมิ้นเป็นพยาบาลเวรพอดีมิ้นดูแลหนิงเหมือนคนไข้ทุกคนวัดความดันให้ยาจดบันทึกไม่ได้ปฏิเสธไม่ได้ให้พิเศษหนิงมองลูกสาวในชุดพยาบาลน้ำตาไหลมิ้นยิ้มให้แล้วเดินไปดูแลคนไข้คนถัดไปเย็นวันหยุดมิ้นขับรถมารับพ่อที่บ้านลุงเปียกถอดถุงมือเก่าๆแล้วขึ้นรถลูกมิ้นเปิดกล่องเก็บของหลังรถข้างในมีถุงกระสอบใบเก่าพับไว้เรียบร้อยเป็นใบเดิมที่พ่อเคยใช้ตั้งแต่ตอนมิ้นยังเล็ก ใบที่มิ้นเคยอายจนไม่อยากให้ใครเห็นแต่วันที่ย้ายออกจากบ้านมิ้นแอบหยิบมาเก็บไว้ไม่เคยบอกพ่อลุงเปียกเห็นถุงกระสอบใบนั้นหยุดนิ่งมือสั่นหยิบขึ้นมากางดูมัดเชือกฟางยังเป็นปมเดิมใบเดิมไม่พูดอะไรแค่กอดถุงนั้นไว้ในตักแล้วมองออกไปนอกกระจกรถเงียบๆของที่คนอื่นมองว่าไร้ค่าอาจเป็นสิ่งที่เลี้ยงชีวิตใครมาทั้งชีวิตถ้าเรื่องนี้ทำให้คุณนึกถึงคนที่ไม่เคยหยุดเก็บไม่เคยหยุดสู้ส่งต่อให้เขาได้รู้ว่าลูกเห็นทุกอย่าง